ผมเชื่อว่าใครหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าจากพี่ๆที่เป็นคนขับรถแท็กซี่กันมาบ้างนะครับเกี่ยวกับความหลอนความเฮี้ยนตอนที่ขับแท็กซี่กันในยามค่ำคืนผมเองก็เคยได้ยินมาครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเรื่องหลอนๆพวกนั้นก็มักจะเป็นเรื่องที่คนขับแท็กซี่ได้เจอกันไม่ใช่ผู้โดยสารสักเท่าไหร่แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของผู้โดยสารที่ได้เจอกับเหตุการณ์ตอนที่นั่งแท็กซี่แบบหลอนๆให้ฟังกันครับคงต้องเท้าความกันสักนิดนึงว่าคนที่เล่าให้ผมฟังนั้นแกมีชื่อว่าป้าวันซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่ได้เจอกับป้าวันแล้วเพราะผมย้ายออกมาจากที่พักเก่าแล้วนั่นเองป้าวันแกเปิดร้านอาหารที่เป็นรถเข็นเล็กๆซึ่งจะขายอาหารเพียงแค่ไม่กี่อย่างหลักๆก็จะมีข้าวไข่เจียวข้าวผัดและยำต่างๆแบบง่ายๆและราคาก็ย่อมเยาพอให้นักศึกษาหรือคนทำงานหาเช้ากินค่ำได้มาซื้อกินกันผมเองในสมัยนั้นที่ยังเรียนอยู่ก็ได้ไปซื้อข้าวร้านป้าวันกินอยู่บ่อยๆซึ่งทีแรกก็ไม่ค่อยกล้าสั่งอาหารร้านป้าวันสักเท่าไหร่เพราะป้าวันแกหน้าดุแต่ไปมาก็กลายเป็นว่าผมสนิทกับแกไปซะอย่างนั้นแหละครับเพราะป้าวันแกเป็นคนใจดีมากถึงจะหน้านิ่งไปหน่อยบางครั้งที่ผมมีเงินไม่พอแกก็ให้ผมเซ็นเอาไว้ก่อนได้ด้วยร้านป้าวันนั้นปกติจะไม่ค่อยมีใครมานั่งกินที่ร้านสักเท่าไหร่หรอกครับจะมีก็แค่ผมที่ชอบลงไปสั่งข้าวผัดแกตอนดึกๆเพราะร้านแกจะเปิดแค่ช่วงเย็นจนถึงประมาณเที่ยงคืนแต่ช่วงระยะหลังๆที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ป้าวันแกก็เปลี่ยนมาเปิดร้านตอน5 โมงเย็นไปจนถึง 4-5 ทุ่มแทนครับในช่วงเย็นของวันหนึ่งในสัปดาห์ที่ผมใกล้จะต้องส่งไฟนอลโปรเจกต์ก็ทำให้การทำงานที่คณะนั้นค่อนข้างจะเลิกดึกผมเดินทางกลับมาถึงบริเวณหน้าหอพักก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วอาการหิวมันก็เริ่มมาอีกทำให้ผมเดินไปที่ร้านของป้าวันซึ่งอยู่ไม่ห่างกันมากนักป้าวันแกก็กำลังจะเก็บของอยู่พอดีแต่เพราะอาหารที่ผมสั่งเป็นเมนูง่ายๆแกถึงยอมทำให้และผมก็นั่งกินที่ร้านบรรยากาศตอนนั้นค่อนข้างจะเงียบมากที่มหาวิทยาลัยก็ไม่ได้คึกคักนักเหมือนตอนที่ผมเข้ามาเรียนใหม่ๆยิ่งนานวันคนก็ยิ่งน้อยลงผมนั่งกินข้าวและคุยเล่นกับป้าวันไปเรื่อยเรื่องนั้นทีเรื่องโน้นทีจนเริ่มเข้าเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้มาคุยกับป้าวันแบบนี้กลับบ้านตอนดึกๆคนเดียวไม่กลัวผีเหรอป้าวันหันมามองผมด้วยสีหน้าเรียบเฉยแกดูไม่มีอารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่แต่จู่ๆแกก็หันหน้ามามองผมและบอกว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันที่แกไม่แน่ใจนักว่ามันเป็นอะไรจะว่าผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงได้ฟังป้าวันเริ่มเกริ่นมาแบบนั้นผมก็ขยันขยอให้แกเล่าให้ฟังทันทีเลยครับป้าวันเล่าว่าทุกคืนที่กลับไปแกจะนอนเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่จะเตรียมตัวออกไปซื้อของที่ตลาดในช่วงตี 3 ตี 4เพราะจะได้ของที่สดใหม่มากกว่าไปซื้อตอนสายๆพอไปซื้อของเสร็จแกก็จะกลับมานอนต่ออีกหน่อยก่อนจะลุกขึ้นมาเตรียมของสำหรับออกมาขายในตอนเย็นแล้วช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ป้าวันต้องเปลี่ยนวิธีการซื้อของตัวเองไปเลยในคืนนั้นเป็นคืนที่แกกลับจากขายข้าวเสร็จแล้วก็เข้านอนตามปกติและตื่นมาตอนช่วงเวลาประมาณตี 2กว่าเพราะรู้สึกนอนไม่ค่อยสบายตัวเนื่องจากอากาศค่อนข้างจะร้อนแกก็เลยลุกขึ้นมาเตรียมตัวที่จะไปซื้อของที่ตลาดเลยในตอนนั้นแกออกไปซื้อของในช่วงประมาณเกือบจะตี 3ซึ่งตลาดที่ไปก็เป็นตลาดใหญ่และเปิดแทบจะตลอด24 ชั่วโมงแกจึงโทรเรียกแท็กซี่ขาประจำให้มารับถึงหน้าบ้านเพื่อไปที่ตลาดวันนี้ผมอยู่รอไม่ได้นะป้าตอนเช้าลูกชายมันมีงาน
ต้องรีบไปส่งมันน่ะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับเข้าบ้านแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกคันอื่นเอาก็ได้เมื่อไปถึงตลาดป้าวันก็เดินจับจ่ายซื้อของที่ต้องการเหมือนเช่นอย่างเดิมทุกครั้งแต่เพราะคราวนี้มีหลายร้านที่เคยซื้อมาเปิดร้านกันช้าทำให้การมาตลาดในครั้งนี้ค่อนข้างจะเสียเวลาสุดท้ายป้าวันก็ต้องยอมเรียกรถกลับเพราะไม่อยากจะอยู่รอในตลาดแบบนี้เดี๋ยวจะไปซื้อเอาที่ตลาดสายอีกที่หนึ่งป้าวันเดินถือของออกมาจากตลาดด้านในก่อนจะมาหยุดยืนรอที่ด้านหน้าทางเข้ารถหลายคันแล่นผ่านไปและช่วงเวลานี้ก็ไม่ค่อยมีแท็กซี่เท่าไหร่นักป้าวันแกยืนรอแท็กซี่อยู่ประมาณเกือบ10 นาทีได้ก็มีรถแท็กซี่เก่าๆคันหนึ่งผ่านมาป้าวันโบกเรียกแท็กซี่คันนั้นซึ่งก็เข้ามาจอดเทียบข้างๆป้าวันทันทีที่แท็กซี่จอดสนิทป้าวันก็เปิดประตูรถที่ด้านหลังและบอกทางไปบ้านของตัวเองทันทีซึ่งบ้านของป้าวันนั้นก็อยู่ติดริมคลองเวลากลางคืนที่ไปบ้านป้าวันเส้นทางค่อนข้างจะเปลี่ยวมากคนขับแท็กซี่ไม่พูดอะไรนอกจากพยักหน้าและกดมิเตอร์ป้าวันเข้าไปนั่งที่เบาะหลังพร้อมกับของที่ซื้อมาระยะทางจากตลาดก็ไกลพอสมควรและด้วยความที่ค่อนข้างจะอายุมากแล้วป้าวันก็เลยมีอาการง่วงๆอยู่บ้างเมื่ออยู่โดนแอร์เย็นๆบนรถแท็กซี่เบาๆแอร์หน่อยได้ไหมพอดีป้าเริ่มจะหนาวๆน่ะคนขับแท็กซี่ไม่ตอบอะไรป้าวันและก็ไม่ได้เบาแอร์ให้ด้วยป้าวันแกก็ไม่ได้อะไรเพราะคิดว่าบางทีคนขับอาจจะร้อนก็ได้ขณะที่นั่งรถแท็กซี่ไปอีกสักพักป้าวันก็เริ่มจะสลึมสลือแต่แกก็พยายามที่จะไม่หลับเพราะเป็นห่วงและยังมีความกังวลนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองอยู่เมื่อแท็กซี่ขับมาใกล้จะถึงทางเข้าบ้านของป้าวันแท็กซี่คนนั้นก็ถามป้าวันขึ้นมาว่ากลัวผีไหมป้าวันที่กำลังง่วงอยู่ก็สะดุ้งตัวขึ้นมาทันทีพร้อมกับถามย้ำว่าแท็กซี่คนนั้นพูดว่าอะไรกลัวผีไหมมืดๆเปลี่ยวๆแบบนี้กลัวคนมากกว่าคนไม่น่าไว้ใจเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนั่นคือคำตอบของป้าวันที่ตอบไม่ค่อยจะตรงกับคำถามสักเท่าไหร่ แท็กซี่คนนั้นหัวเราะออกมาเบาๆเหมือนกับหัวเราะอยู่ในลำคอของตัวเองซึ่งทำให้ป้าวันรู้สึกระแวงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเคยเจอผีไหมคนขับแท็กซี่ถามป้าวันขึ้นมาอีกครั้งป้าวันเองก็หันไปมองที่ด้านข้างของคนขับก่อนจะลองเงยหน้าขึ้นมองที่กระจกมองหลังของรถทางเปลี่ยวๆที่ไม่ได้มีไฟสว่างมากนักป้าวันที่กำลังมองกระจกมองหลังอยู่ก็เห็นว่าคนขับแท็กซี่เงยหน้ามามองกระจกมองหลังเช่นกันป้าวันสะดุ้งตกใจด้วยความกลัวเพราะเห็นว่าหน้าของคนขับแท็กซี่นั้นไม่มีอะไรเลยทั้งตาจมูกปากและคิ้วแต่พอแกลองขยี้ตามองดูดีๆอีกครั้งก็เห็นว่าเป็นคนขับแท็กซี่ตามปกติป้าวันหายง่วงในทันทีก่อนจะมองดูทางว่าอีกไกลไหมกว่าที่จะถึงซึ่งพอดูแล้วก็เป็นระยะที่แกพอจะเดินได้และแถวนี้ก็เป็นที่ที่คุ้นเคยแกเลยคิดที่จะลงเสียเดี๋ยวนั้นไม่ต้องลงหรอกเดี๋ยวไปส่งพอคนขับแท็กซี่พูดจบป้าวันก็บอกผมว่าแกขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับความรู้สึกตอนนั้นบอกว่าคนขับแท็กซี่คนนี้น่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วแต่แกก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรรถแท็กซี่ยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆ
ท่ามกลางความเงียบนั้นจู่ๆคนขับแท็กซี่ก็หัวเราะในลำคอขึ้นมาอีกครั้งป้าวันหันไปมองอย่างหวาดระแวงไม่รู้ว่าคนขับแท็กซี่ตั้งใจจะแกล้งหลอกให้กลัวหรือว่าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ตกลงว่ากลัวผีไหมคนขับแท็กซี่ถามป้าวันซ้ำขึ้นมาอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ป้าวันไม่ได้ตอบอะไรออกไปเพราะแกรู้สึกไม่อยากคุยกับคนขับแท็กซี่อีกแล้วถ้าไม่กลัวจะเล่าให้ฟังแล้วคนขับแท็กซี่ก็เริ่มเล่าเรื่องผีให้กับป้าวันฟังคนขับแท็กซี่เริ่มเล่าว่าเขาขับแท็กซี่ในช่วงเวลาตอนกลางคืนและมาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งยืนรอรถอยู่เขาจอดรับและผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นรถมาไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มจะสติแตกเพราะคนขับแท็กซี่เริ่มชวนคุยถึงเรื่องที่น่ากลัวและบอกว่าจริงๆแล้วคนขับแท็กซี่เองก็ไม่ใช่คนจอดฉันจะลงตรงนี้แหละจอดป้าวันตะโกนขึ้นมาเสียงดังตอนนั้นแกบอกกับผมว่าแกกลัวมากๆไม่รู้ว่าคนขับแท็กซี่ต้องการอะไรจากแกกันแน่ผมที่นั่งฟังอย่างตั้งใจก็แทบจะไม่ได้ตักข้าวเข้าปากเลยครับเพราะป้าวันแกเล่าอย่างออกรสออกชาติมากๆลุ้นเสียยิ่งกว่าเรื่องผีที่ผมเคยฟังจากเพื่อนๆบางเรื่องเสียอีกพอป้าบอกให้จอดมันก็จอดนะคนขับรถแท็กซี่ค่อยๆขับรถเข้าข้างทางและจอดที่ริมถนนป้าวันมองที่มิเตอร์แล้วก็รีบหยิบเงินออกมาจ่ายตามจำนวนที่ขึ้นคนขับแท็กซี่เองก็ไม่ยอมเปิดไฟให้กับลูกค้าเหมือนกับแท็กซี่คันทั่วๆไปที่มักจะเปิดไฟในรถให้ลูกค้าล้วงเงินออกมาจากกระเป๋าป้าวันจึงต้องใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันในการล้วงเงินออกมาถึงแม้เงินที่หยิบออกมาจะต้องมีการทอนเงินแต่มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ป้าวันแกก็ยอมจ่ายไปโดยคิดแค่ว่าอยากจะลงจากรถให้เร็วที่สุดวางเอาไว้คนขับแท็กซี่บอกกับป้าวันว่าให้วางเงินเอาไว้ทีแรกป้าวันเองก็รู้สึกว่าไม่อยากจะวางเงินเอาไว้แต่พอคนขับแท็กซี่หัวเราะในลำคอออกมาอีกครั้งแกก็รีบวางเงินและรีบหยิบของลงจากรถทันทีพอแกลงจากรถมาได้ก็มองแท็กซี่ที่ขับออกไปป้าวันที่ยืนมองตามหลังแท็กซี่คันนั้นก็เห็นว่าคนขับแท็กซี่กลับหัวของตัวเองหันมามองและแสแยะยิ้มให้ป้าวันก็ถึงกับขาอ่อนแทบจะเดินเข้าบ้านไม่ไหวทั้งขนลุกทั้งกลัวไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้แล้วตกลงคนขับแท็กซี่เป็นผีจริงๆเหรอครับป้าผมถามออกไปด้วยความอยากรู้และเหมือนป้าวันเองก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะแกบอกกับผมว่าหลังจากที่แกลงจากแท็กซี่มาพอแกเอาของเข้าไปเก็บในตู้เย็นได้ก็เข้าห้องนอนและสวดมนต์ไหว้พระทันทีสักพักก็เผลอหลับไปอีกพอตื่นก็ออกมานอกบ้านรับลมรับอากาศตอนสายๆแล้วแกก็ได้ยินเสียงเด็กๆแถวบ้านมันวิ่งเล่นกันจึงทำให้แกแอบคิดว่าสิ่งที่แกได้เจอมันคืออะไรกันแน่เฮ้ยเจอเงินเว้ยไหนแบ่งกูด้วยพอได้ยินอย่างนั้นป้าวันแกก็เดินออกมาที่หน้าบ้านและเห็นเด็กเพิ่งวิ่งออกไปจากตรงหน้าบ้านของแกพอดีแกก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเงินที่วางเอาไว้เมื่อคืนแท็กซี่คันนั้นอาจจะไม่ได้เอาไปแต่พอคิดไปคิดมาอีกครั้งว่าแล้วแกกลับมาจากตลาดได้ยังไงกันถ้าเกิดว่าคนขับแท็กซี่นั้นไม่มีตัวตนจริงๆแกก็คงจะไม่นั่งลอยๆหรือเดินกลับมาได้แน่ๆพอเล่ามาถึงตรงนี้ผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก
เพราะมันเป็นสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้และท่าทางน้ำเสียงที่ป้าวันเล่ามาก็ดูจริงจังมากครับทำให้ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันเกิดขึ้นจริงๆและถ้าเป็นไปได้ผมเองก็ไม่อยากจะเจออะไรแบบนี้เพราะคงจะกลัวมากและไม่มีสติมากกว่าป้าวันเสียอีกหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นป้าวันก็เลยเปลี่ยนเวลายอมที่จะไปตลาดตอนสายทุกครั้งหากแท็กซี่ประจำไม่ว่างเพราะแกกลัวว่าจะเจอแบบเดิมอีกผมเองก็เข้าใจแกนะครับเพราะแกตัวคนเดียวไม่มีลูกหลานและไม่ได้มีสามีด้วยก็เลยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษปัจจุบันผมก็เรียนจบและย้ายออกมานานแล้วครั้งล่าสุดที่เจอกับป้าวันแกก็ไม่ค่อยสบายก็ได้แต่หวังว่าตอนนี้ป้าวันคงจะสบายดีนะครับคงเป็นเพราะนึกถึงฝีมือข้าวผัดของป้าวันขึ้นมาผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ด้วยอาจจะไม่ได้หลอนมากมายแต่ก็พอได้ลุ้นใช่ไหมล่ะครับส่วนใครที่เคยมีประสบการณ์สยองแบบนี้ก็ลองแชร์กันมาได้นะครับสวัสดีครับ